วันนี้ก็เป็นอัปเดตคดี P Diddy กันหน่อยหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาสักนานนะครับก็ถ้าอัปเดตเรื่อยๆเนี่ยมันจะเล่าทีละขยักขย่อนใช่เพราะว่าวันที่เราอัดวันนี้นี่คือวันที่1ก็เป็นการพิจารณาคดีของลูกขุนแล้วหลังจากที่ Diddy เนี่ยถูกนำตัวขึ้นศาลเราก็เลยจะมาทำสรุปให้ว่าเขาสืบอะไรกันไปถึงไหนแล้วบ้างเราจะเอาเรื่องของการสืบพยานในศาลมาเล่าให้ฟังกันใช่ก็คือตั้งแต่แบบเริ่มต้นคดีนี้เลยใช่แล้วก็เนี่ยสืบพยานมีพยานอะไรใครที่สำคัญที่ออกมาบ้างแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรในศาลที่เป็นเหมือนแบบไฮไลต์บ้างแล้วก็สถานะล่าสุดก็คือเนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับก็เจาะทุกประเด็นเลย Diddy โดนคดีอะไรบ้างสรุปมีกี่กระทงมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้กันนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเริ่มกันเลยเอารีแคปแล้วก่อนนะใช่ recap กันหน่อยก็เริ่มต้นเมื่อวันที่17กันยายนเมื่อปี2024ชอน Diddy Comp อือฮึครับเราจะขอเรียกว่า Diddy แล้วกันนะอืมก็ถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหา5ข้อหาหนักๆทั้งนั้นเลยข้อหาแรกก็คือสมรู้ร่วมคิดในองค์กรอาชญากรรมอืม นะครับซึ่งมีโทษสูงสุดคือจำตลอดชีวิตใช่คือต้องบอกก่อนว่าคลิปเนี้ยเราจะใช้คำเลี่ยงเพื่อให้มันลื่นไหลมากขึ้นคือไม่ได้หมายความว่าเราสนับสนุนหรือเป็นเรื่องล้อเล่นนะใช่คือพยายามจะใช้คำที่ให้มันดูเบาลงใช่นะครับเพราะว่า1ก็คือเรื่องยูทูบด้วยใช่เราก็พยายามทำให้มันซอฟต์ลงแต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเบานะใช่นะก็แล้วก็ทำความเข้าใจร่วมกันนะครับครับแล้วก็ต้องออกตัวนิดหนึ่งคือเราก็เรื่องกฎหมายเราก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นครับมีคำบางคำหรือคำอะไรที่เกี่ยวกับศัพท์เทคนิคอะแต่ก็จะพยายามเล่าในแบบของเราแล้วกันนะครับก็ข้อหาที่2ก็คือการค้าคนทางเพจนะครับโดยใช้กำลังบีบบังคับก็2กระทงด้วยกันซึ่งโทษอันเนี้ยก็สูงสุดเนี่ยจำตลอดชีวิตขั้นต่ำคือ15ปีโอ้โฮต่อข้อหานะก็โดน2ข้อหาก็30ปีเป็นอย่างน้อยถ้าโดนนะเออก็ต้องบอกว่าเขายังไม่ได้โดนนะเขายังไม่ได้ผิดณตอนนี้คือยังไม่โดนนะครับแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งอีกข้อหาหนึ่งคือการเป็นธุระจัดหาเป็นธุระจัดหาคือทางเพจ ภาษาอังกฤษเรียก transportation อะแปลเป็นไทยก็น่าจะแบบธุระจัดหาอะไรอย่างงี้แหละก็2ข้อหา2ข้อหาก็รวมทั้งหมดน่ะ5ข้อหาหลักนะครับก็ถ้าอยากรู้แบบ detail ลึกๆเดี๋ยวเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้ว่า Diddy เนี่ยโดนอะไรบ้างใช่ครับไอ้คลิปที่เราทำก่อนหน้านู้นเลยใช่ก็เนี่ยทำไว้แล้วอะค่อนข้างจะละเอียดใช้ได้นะก็ตามไปดูกันได้ก็สรุปโดน5ข้อหานะตามที่ได้ว่าไปแล้วก็โดนจับอะไรกันไป ตำรวจเขาก็เก็บพยานหลักฐานโน่นนี่นั่นสำนวนในระหว่างนั้นน่ะ Diddy ก็ไม่ได้รับการประกันตัวพยายามยื่นหลายรอบแล้วก็ศาลก็ปฏิเสธตลอดแล้วก็จนมาถึงเริ่มการพิจารณาคดีเมื่อวันที่5พฤษภาคมก็เริ่มต้นเลยก็คือการคัดเลือกคณะลูกขุนก่อนที่จะสู้รบกันด้วยหลักฐานเนี่ยมันก็จะมีสงครามด่านแรกเนี่ยก็คือเนี่ยการคัดเลือกคณะลูกขุนหรือ Jury Selection นะครับซึ่งในคดีนี้มันกินเวลาตั้งแต่วันที่5จนถึง12นี่ก็ประมาณวีกหนึ่งอะวีประมาณคือขั้นตอนหลักๆอะในการคัดเลือกลูกขุนของอเมริกาเนี่ยมันก็จะมีคร่าวๆก็คือรวบรวมกลุ่มผู้สมัครก่อนก็คือ Jury Pool คือไปพูลคนมาคือจะส่งจดหมายไปตามบ้านพี่เคยโดนส่งจดหมายมาเขาจะสุ่ม random ใช่ มั่วเลยสุ่มตามฐานข้อมูลใบขับขี่อะไรพวกเนี้ยแต่เรามีสิทธิ์ปฏิเสธนะเราไม่ว่างเลยก็ว่าไปซึ่งในคดีนี้ก็จะสุ่มในนิวยอร์กซิตี้นี่แหละ5 boroughs อะพี่ว่าคือ Manhattan Bronx Queens Brooklyn อะไรพวกเนี้ยอะฮะแล้วก็อาจจะมีพวก Westchester อะไรประมาณนี้นะพอรวบรวมมาได้แล้วกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็จะเหมือนการขั้นตอนคือ Pre-screening ก็คือการคัดเลือกเบื้องต้นคือคนที่ตอบรับเนี่ยมีกี่คนก็มารอดูแล้วก็มาสกรีนอีกทีใช่แล้วก็จะมีเหมือน questionnaire ให้ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะอธิบายว่าหน้าที่ของเราเป็นยังไงแล้วก็มีแบบฟอร์มประวัติส่วนตัวก็แบบทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพไหมครอบครัวเป็นยังไงเขาคือถามข้อมูลส่วนตัวเบื้องต้นแล้วก็พยายามที่จะคัดคนที่มี bias ออกไปแล้วก็ขั้นตอนที่3ก็คือคราวนี้ก็พอได้คนมาจำนวนหนึ่งแล้วคราวนี้ก็มีการสอบถามเบื้องต้นโดยผู้พิพากษาหรือทนายความไปสอบถามพวกกลุ่มที่มาเป็นแคนดิเดตลูกขุนประมาณนั้นภาษาอังกฤษเรียก voir dire นะก็คือทนายฝ่ายจำเลยแล้วก็อัยการเนี่ยก็จะไปถามเริ่มลึกขึ้นแล้วว่าประวัติชีวิตเป็นยังไงความเชื่อ attitude ทัศนคติแล้วก็ประสบการณ์โดยตรงประสบการณ์ที่มีเกี่ยวกับเรื่องคดีอย่างเนี้ยก็คือทนายของทั้ง2ฝั่งใช่ถามว่าแบบคุณรู้จักไหมรู้จัก Diddy ไหมรู้จักแค่ไหนเคยฟังเพลงเขาไหมมีประสบการณ์ในการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่าเป็นคำถามที่เกี่ยวเนื่องกับคดีนี้แหละโดยส่วนมากก็คือเป้าหมายมันคือหาคนที่
ไม่มีอคติ ก็คือหาคนที่ไม่ bias ไม่ หาคนที่เป็นกลางนี่แหละ ให้เป็นกลางที่สุด คือหลายคนคิดว่าไอ้ขั้นตอนเนี้ยมันน่าเบื่อมาก แต่จริงๆแล้วขั้นตอนนี้แม่งสำคัญมากๆนะ เพราะว่าในเกมจิตวิทยาของทนายเนี่ยเขาจะคัดเลือกคนที่เขามั่นใจว่าคิดว่าจะออกข้างเขาอะฝั่งอัยการเนี่ยจะชอบคนที่มีแนวโน้มเชื่อเรื่องราวของเหยื่อ คือเหยื่อเนี่ยในคดีนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหมอัยการก็จะหาคนประเภทนี้ที่แบบมีมีแนวโน้มหน่อยว่าจะเข้าข้างเหยื่ออะไรประมาณนี้แหละ อาจจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์หรือคนที่เคยมีประสบการณ์ทำงานกับผู้ถูกกระทำแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยหาคนแบบเนี้ยแต่ฝั่งจำเลยคือฝั่งทนายของดิดดี้เนี่ยก็จะหาคนตรงกันข้ามมาได้ค่ะส่วนมากเขาจะหานักธุรกิจผู้บริหารแล้วมีขั้นตอนหนึ่งคือเขาเรียกขั้นตอน challenge ก็คือคราวนี้ตัดคนออกให้เหลือ12คนแล้วการตัดคนที่ไม่ต้องการออกไปก็คือดูว่าคนไหนนี่มีอคติก็ตัดออกอย่างเช่นแบบถ้าคนบอกว่าฉันเกลียดดิดดี้ก็ออกเลยคนอีกประเภทหนึ่งคือฉันเนี่ยเป็นแฟนตัวยงแฟนพันธุ์แท้ดิดดี้เลยนะเป็นแฟนก็ออกเหมือนกัน ก็ออกเหมือนกันเพื่อจะหาคนตรงกลางกันแหละในคดีดิดดี้เนี่ยอัยการแล้วก็ทนายเนี่ยเขาก็น่าจะคัดคนที่รู้เรื่องคดีจากสื่ออย่าง TMC CNN ออกเยอะเพราะว่าค่อนข้างดัง ก็คดีมันดังมากดังทั้งโลก แล้วก็มีทั้งคนชอบเนี่ยที่บอกว่าเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์แบบกระหึ่มโลกมาก แล้วพอมีคดีมันก็กระหึ่มโลกเช่นกันก็มีคนเกลียดเหมือนกัน คือมันเลยยากมาก มันยากมากที่จะหาคนตรงกลาง จนสุดท้ายก็ได้มา12คนจนได้ แล้วก็มีคณะลูกขุนสำรองอีก10คนเผื่อไว้ ตัวจริงเนี่ยก็คือมีชาย8คนเป็นหญิง4คนนะครับอายุระหว่าง30-74 ปีก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปแล้วก็มีพื้นเพหลากหลาย แต่เขาไม่ได้บอกนะว่ามีเชื้อชาติหรือสีผิวอะไรบ้างคือสีผิวเนี่ยมันมีผลมากต่อทุกคดีเลย คนที่ถูกพิจารณาอย่างเขาเรียกว่าจำเลยอะเป็นคนผิวสีอะ ผิวดำพวกเราเป็นคนผิวดำแล้วลูกขุนเป็นคนผิวดำเนี่ย จะมีการเข้าข้าง ใช่เขาก็เลยไอ้เรื่องผิวเนี่ยมันมีผลมาก แล้วก็อาชีพก็หลากหลายอย่างบางคนก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็มี Massage Therapist ก็มีแบบทำงาน Grocery ก็มีมันร้านมัน ทั่วไปเลยแคชเชียร์ทั่วไปเลยแล้วก็เขาบอกว่ามี4คนที่เป็นคณะลูกขุนเนี่ยเป็นแฟนเพลงฮิปฮอป R&B ด้วย แล้วก็มีอีก1คนบอกว่าเคยดูคลิปไอ้ Cassie เนี่ยแหละคือตอนเนี้ยพวกเนี้ย12คนกับบวก4เนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในชีวิตของดิดดี้แล้วคือสามารถตัดสินว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะกลับบ้านโอ้โหนี่แค่คัดเลือกนะยังไม่สืบพยานนะเพราะว่าการตัดสินคดีแบบอเมริกาเนี่ยคือลูกขุนนะโคตรสำคัญลูกขุนสำคัญมากๆเพราะว่าคณะลูกขุนของฝั่งอเมริกาคือเขาให้ประชาชนธรรมดาเนี่ยมาพิจารณาคดีแทนที่ให้ผู้พิพากษาพิจารณาคดีคนเดียวคือเขาไม่ได้ใช้แค่คดีอาญานะแพ่งเราก็ใช้ก็คือการสะท้อนเสียงของประชาชนนั่นคือสิ่งที่อเมริกาเขามองลูกขุนคือคนธรรมดาคนหนึ่งเลยที่มาฟังคดีทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนจบแล้วก็ตัดสินว่าใครถูกใครผิดนั่นคือหน้าที่ของลูกขุนคนส่วนใหญ่คิดว่าอ้าวก็มีลูกขุนแล้วผู้พิพากษาก็ไม่มีบทบาทสิไม่ใช่ผู้พิพากษาเขามีบทบาทมากเลยก็คือเป็นคนดำเนินการควบคุมทุกอย่างในศาลเนี่ยคือมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่พูดจาไม่ดีเอาออกไปไอ้นี่พยานตอบไม่ได้คำนี้ผู้พิพากษามีหน้าที่คุมเกมคุมเกมให้ไหลลื่นเป็นฟรอนต์แมนไปคุมเกมให้มันไหลลื่นให้การพิจารณาคดีเนี่ยดำเนินไปอย่างถูกต้องแล้วก็ตามขั้นตอนพยานตัวนี้พูดได้ไหมคนนี้ขอคัดค้านเราออกให้ไหมออกนอกเรื่องนอกราวไหมเอาเรื่องอื่นมาปนอะไรเงี้ยคือทุกอย่างก็จะถูกตัดสินโดยคณะลูกขุนใช่คือลูกขุนก็จะฟังทั้งพยานที่ฝั่งทนายหรือฝั่งอัยการเนี่ยเรียกขึ้นมาแล้วมาฟังข้อความฟังการคำให้การของพยานใช่ไหมแล้วก็หลักฐานอะไรเงี้ยลูกขุนก็จะมีสิทธิ์ฟังอยู่แค่นี้นะคือจะเอาข้อมูลจากข่าวจากภายนอกมาไม่ได้ฟังได้อยู่แค่นี้จนการพิจารณาคดีเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีวันให้คณะลูกขุนเนี่ยปรึกษากันว่าเฮ้ยผิดไหมเอางี้คุณว่ายังไงคุณอย่างนี้มี12คนใช่ไหมถ้าเสียงส่วนมากบอกว่าผิดก็ต้องผิดอะไรประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ศาลก็จะมาอ่านคำตัดสินว่าผิดนะผู้พิพากษาก็จะบอกว่าผิดแล้วถูกลงโทษยังไงบ้างจำคุกกี่ปีว่ากันไปนั่นคือดุลพินิจของผู้พิพากษาที่จะตัดสินนะครับนี่คือกระบวนการลูกขุนของอเมริกาแล้วกันเล่าให้ฟังอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆของคดีนี้ก็คือทีมกฎหมายทีมกฎหมายของดิดดี้เนี่ยก็มีจริงๆมีเยอะมากนะมีน่าจะ6-7 คนแต่ว่าตัวหลักๆตัวสำคัญก็จะมีมาร์คแอคนิฟิโลเราเรียกเป็นหัวหน้าทนายแล้วกันหัวหน้าคณะเคยเป็นอัยการมาก่อนแล้วก็อีกคนนึงคือไบรอันสตีลอันนี้ก็น่าจะรู้จักบ้างนะถ้าแฟนฮิปฮอปคนนี้เคยทำคดีเรื่องไอ้ยังเติร์กมาก่อนแล้วก็เหมาะ
ตอนนี้ก็พลิ้วไหวแล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งคือเทนนี่เจรากอส อือฮึ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยก็เป็นผู้ช่วยทนายหลักผู้ช่วยของตามาร์กนี่แหละทีมกฎหมายของดิดดี้เนี่ยมีทุกสายเลยสายอาชญากรรมสายองค์กรสายแบบคอร์ปอเรทก็มีแล้วก็สายกฎหมายสิทธิมนุษยชนแล้วก็สายคดีเซเลบฝั่งอัยการก็มีหลายคนเหมือนกันหลักๆก็คือมอรีนโคมี่นะครับแล้วก็มีคริสตี้สลาวิกหลังจากเราได้คณะลูกขุนแล้วคราวนี้มาถึงพาร์ทสำคัญของคดีนี้ก็คือการให้การของพยานฝ่ายอัยการก็ทยอยเรียกพยานทั้งหลายขึ้นมาตลอดเดือนพฤษภาคมและก็มิถุนายนนะครับก็พยานรวมทั้งหมดนะ34คนโอ้โฮ นะแต่ว่าเราขอเล่าแค่แบบพาร์ทหลักๆแล้วกันที่มีผลต่อคดีนี้นะ เพราะว่าให้เล่าทั้ง34คนคงไม่ไหวคนแรกก็คือแฟนเก่าของเขา Cassie Ventura อื้อฮือนะครับก็คบกันตั้งแต่ช่วง2007ถึง2018โอ้โฮ10กว่าปีแล้วก็เคยเป็นนักร้องด้วยแล้วดิดดี้ก็เป็นคนปั้นแล้วก็ Cassie เนี่ยก็ฟ้องร้องกันเรื่องนี้แหละแล้วก็เป็นคดีแพ่งตอนนั้นแล้วก็จบกันไปแล้วแล้วได้เงิน settle กันมา20กว่าล้านแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยก็อัยการก็เรียก Cassie ขึ้นมาเป็นพยาน อือฮึCassie เนี่ยก็ให้การว่า10ปีของความสัมพันธ์น่ะตั้งแต่เริ่มรักกันจนกลายมาเป็นโดนควบคุมโดนบังคับแล้วก็มีวิดีโอเปิดเผยออกมาด้วยหลายๆคนก็น่าจะเคยดูนะก็ CNN เปิดเลยนะวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอที่เห็นว่าอยู่ในโรงแรมเขาบอกว่าโรงแรมคือ Intercontinental ใน LA แล้วก็เอาคลิปวงจรปิดมาก็เห็นว่าดิดดี้เนี่ยพยายามทำร้ายในโถงทางเดินในทางเดินเข้าห้องอะนะคลิปนี้ก็หนักเหมือนกันเธอบอกว่าที่โดนทำร้ายเนี่ยเป็นเพราะว่าดิดดี้เนี่ยพยายามบังคับเธอให้ไปร่วมงานปาร์ตี้ไอ้ Freak Off เนี่ยแหละเธอก็ให้การว่า Freak Off เนี่ยเธอก็โดนบังคับให้มีเพจสัมพันธ์กับผู้ชายที่ดิดดี้จ้างมาแล้วก็เพื่อนั่งดูแล้วก็บันทึกวิดีโอดิดดี้มันก็นั่งดูแล้วก็เราก็อัดเทปไว้อัดวิดีโอไว้เธอก็บอกว่าไม่ขัดขืนไม่อะไรอย่างเงี้ยที่ยอมไปก็เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนทำร้ายอะแล้วก็จะโดนเรื่องเงินด้วยเรื่องเงินหมายความว่าก็อาจจะไม่ได้เงินดูแลเลี้ยงดูดิดดี้อาจจะตัดตังค์อะไรประมาณนี้ไม่เอาทำตามก็จะไม่ให้เงินใช่ประมาณนั้นคือหลายคนมันก็แบบทำไมมึงไม่ปฏิเสธอะมึงก็ปฏิเสธก็ได้มึงไม่ยอมไม่อยากให้ไม่อยากไปมีอะไรกับคนอื่นก็ปฏิเสธเธอก็เลยอ้างเหตุผลว่าไม่ยอมเดี๋ยวก็โดนไงแล้วก็อีกคนหนึ่งเขาชื่อ Israel Flores คนนี้ก็เป็นรปภโรงแรมไอ้นี่แหละ Intercontinental ที่ LA เนี่ยที่เขาบอกว่าเห็น Cassie เนี่ยตอนโดนทำร้ายแล้วก็น่าจะเห็นลูกกล้องวงจรปิดเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกดิดดี้เนี่ยเสนอเงินให้ประมาณ100,000 เหรียญเขาว่างั้นนะเพื่อแบบปกปิดให้เป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยพยานอีกคนหนึ่งก็คือ Regina Ventura คนนี้ก็คือเป็นแม่ของ Cassie นั่นเองก็ Regina นี่ก็ให้การเล่าถึงอีเมลในปี 2011 ที่ Cassie ส่งมาบอกว่าไอ้ดิดดี้เนี่ยข่มขู่ว่าจะปล่อยวิดีโอลับถ้าไม่จ่ายเงิน $20,000 ก็คือเหมือนแบล็กเมลแม่อะประมาณนั้นแบล็กเมลแม่ว่าจะปล่อยคลิปลูกคลิปลับลูกอะไรประมาณนั้นแล้วอีกคนหนึ่ง Kid Cudi โดนเหมือนกันก็ขึ้นมาให้การก็บอกว่าเคยคบกับ Cassie ในปี 2011อือฮึเขาก็บอกว่าพอดิดดี้รู้เนี่ยดิดดี้แม่งก็ไม่พอใจไม่พอใจมาบุกเข้าบ้านทำลายนู่นทำลายกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปเผารถ Porsche ด้วยเขาบอกว่าโยนระเบิดขวดเป็นปุ๊ไปแล้วเป็นไปปุ๊ดิดดี้คำให้การของไอ้คูดี้เนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แต่มันสอดคล้องเลยว่าความรุนแรงเหมือนย้ำให้ลูกขุนเห็นน่ะว่าเฮ้ยดิดดี้เนี่ยแม่งเป็นคนรุนแรงนะชอบข่มขู่ชอบใช้อำนาจบาดใหญ่อะไรประมาณนี้แล้วก็ต่อมาคืออีกคนหนึ่งคือเจนเป็นพยานนิรนามสำหรับเป็นผู้หญิงสาวนิรนามที่เขาบอกว่าเป็นแฟนของดิดดี้ตอนช่วงปี2021แล้วก็จนถึงกระทั่งตอนที่เขาถูกจับณปัจจุบันเนี่ยคนล่าสุดอืมก็คำให้การของเขาเนี่ยของเจนเนี่ยก็คล้ายกับ Casey เลยคือถูกบังคับให้ไป Freak Off ถูกบังคับให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่เขาจ้างมารวมถึงมีการบังคับให้กินพาราด้วยแล้วก็รวมถึงยาอื่นๆด้วยยาแก้ไข้ชนิดอื่นๆด้วยต่างๆนานาอันเนี้ยก็เป็นคำให้การของเจนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ Brandon Paul อดีตผู้ช่วยของดิดดี้ตอนที่ดิดดี้โดนจับเนี่ยไอ้ Brandon Paul เนี่ยก็โดนจับด้วยในข้อหามียาพาราก็คือเป็นวันเดียวที่กับดิดดี้โดนบุกค้นบ้านนั่นแหละแต่ข้อหาครอบครองพาราเนี่ยถูกยกเลิกไปเพราะว่าเขาเข้าร่วมโครงการบำบัดแล้วก็ให้เขาเรียกว่าอะไรคือเหมือนแบบการให้เป็นพยานนะมึงเสียเคลียร์ประวัติให้ใช่แต่มึงต้องมาเป็นพยานในคดีนี้นะก็แบนดอนก็บอกได้ครับนายได้ครับได้เลยก็ตัวแบรนดอนเนี่ยมีหน้าที่จัดหาพาราให้แขกทุกคนเขาเดี๋ยวใช่เดี๋ยวแขกทุกคนจะไม่สบายกินกันไว้ก่อนครับ
นะในงาน Viking Night Viking Night เนี่ยเดี๋ยวอธิบายก่อนจริงๆอะไอ้ Freak Off อะมันเป็นเหมือนชื่อที่คนภายนอกเรียกแต่ Viking Night เนี่ยเป็นเหมือนคนในคู่ไอ้พวกช่วยคู่ Diddy มันจะเรียกปาร์ตีเนี่ย Viking Night ซึ่งแบบเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะก็ผู้หญิงยาพารายาชนิดต่างๆแล้วก็อาจจะมีพวกพฤติกรรมความรุนแรงหลายๆอย่างทั้งทางเพศทั้งทางกายด้วยบางคนอาจจะชอบรสนิยมอาจจะชอบความรุนแรงไงทั้งทางกายด้วยอาจจะอยากโดนสักทีหนึ่งแล้วจะมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกว่า Viking Night แล้วเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีทั้งแบบสมัครใจและไม่สมัครใจที่เข้ามารวมถึงผู้ชายด้วยแล้วก็มีการใช้พาราแล้วก็รวมถึงยาต่างๆเขาก็ให้การว่าทั้งคืนเนี่ย Viking Night เนี่ยมีการอัดบันทึกเทปไว้ทั้งหมดโอเค Reality Show อะก็อีกคนหนึ่งอันนี้ก็เป็นผู้ช่วยอีกคนหนึ่งผู้ช่วยอีกคนหนึ่งของเขาครับผมของ Diddy ก็คือโจนาธานเปเรสก็คือเขาเล่าถึงการเตรียมงานคนนี้เป็นการเตรียมงานว่าไอ้ Viking Night เนี่ยจะทำอะไรบ้างเขาเนี่ยเป็นคนที่เห็นวิดีโอที่เจนนามสมมุติมีอะไรกัน มีอะไรกับ ผู้ชายอื่น ผู้ชายอื่นๆโดยที่ Diddy นั่งดูอยู่ใช่แต่เขาบอกว่าก็ดูเหมือนเจนก็แบบยินยอมอะอันนี้เขาก็ให้การแบบนี้นะแล้วก็พยานสำคัญอื่นๆอีกส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเรียกคนใกล้ชิดมาคนที่ทำงานให้กับ Diddy มาผู้ช่วยอะไรต่างๆก็จะมีอีกคนหนึ่งคนนี้ก็สำคัญ Tyree Hayes คนนี้คือนักเต้นเปื้อนผ้าครับก็คือ Male Stripper อะฮะ AKA The Punisher อันนี้เป็นผู้ชายก็คือเรียกคนนี้มาแล้วก็ให้มีอะไรกับผู้หญิงอะนะครับก็คนนี้ก็มาให้การว่าถูกจ้างไปปาร์ตีประมาณ8-12ครั้งระหว่างปี2012ถึง2015แล้วก็บอกว่าได้เงินครั้งละประมาณ $2,000 Tyree เนี่ยเขาก็ให้การว่าก็ Casey เขาก็ดูเหมือนยอมนะเขาก็ให้การแบบนี้อีกคนหนึ่งคือ Myla Morales เมกอัปอาร์ติสต์ชื่อดังก็ให้การบอกว่าเคยเห็น Casey เนี่ยตาบวมปากเจอแล้วก็หัวโนแล้วก็อีกคนหนึ่ง Brianna Bana Bongolan คนนี้คือเป็นเพื่อนแคสซี่แล้วก็ให้การว่าเคยโดนDiddyทำร้ายคือจับไขว้หัวอยู่หน้าระเบียงชั้น17แล้วก็โยนลงบนโซฟาก็คือย้ำว่าDiddyมันเป็นคนอารมณ์รุนแรงแล้วทำร้าย Casey จริงๆนะใช่แล้วก็อีกคนหนึ่ง Kerry Morgan อันนี้ก็เป็นเพื่อนแคสซี่อีกรายหนึ่งก็บอกว่าอันนี้โดนตีด้วยไม้แขวนเสื้อเป็นแม่เหรอแล้วก็เคยเห็นDiddyก็ทำร้ายแคสซี่อยู่เหมือนกันแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อMiaอันนี้เขาบอกเป็นนามสมมุติเหมือนกันคนนี้ก็เป็นอดีตผู้ช่วยส่วนตัวของDiddyนะครับแล้วก็ให้การว่าเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศเหมือนกันแล้วก็เคยเห็นว่าDiddyก็ทำร้ายแคสซี่เหมือนกันนะครับอีกคนหนึ่งจอร์จแคปแลนอันนี้เป็นอดีตพนักงานของDiddyครับให้การว่าเขาก็เคยกำจัดเหมือนไปเก็บขวดเหล้าไปเข้าบ้านแล้วก็ไปเก็บไอ้คราบหรือเศษยาพาราต่างๆที่อยู่ในงานเนี้ยแล้วก็มีหน้าที่ทำความสะอาดโรงแรมที่พักทั้งพวกเนี้ยที่มีงานต่างๆอะ เก็บขวดหล่อลื่นเก็บขวดออยล์เก็บอะไรพวกนี้แหละแล้วก็บอกว่าเคยเห็นDiddyทำร้ายผู้หญิงหลายคนเหมือนกันนะครับและอีกคนหนึ่งก็เป็นอดีตพนักงานเหมือนกันชื่อเดวิดเจมส์อันนี้โกหรือว่าใช่น่าจะคนละเจมส์ก็บอกให้การว่าจัดหาอุปกรณ์สำหรับห้องพักโรงแรมโอ้โฮก็นั่นแหละก็ทุกอย่างอะBaby Oil ถุงยาอะไรอย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยเหมือนเอามาตอกย้ำว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์นี้จริงๆนะมีปาร์ตี้จริงใช่แล้วก็มีความรุนแรงมีหลายคนที่พูดถึงความรุนแรงที่ Casey ได้รับจริงใช่ๆมีเหตุการณ์ในปาร์ตีมีอะไรบ้างนี่คือพยานกลุ่มเนี้ยเขาจะให้การตอนนั้นนะเราก็ยังมีพยานจากพวกเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็หน่วยสืบสวนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยตรงแต่ว่าพยานที่สำคัญจริงๆคือCaseyนี่แหละมีทั้งคลิปวงจรปิดแล้วก็มีทั้งแบบหลักฐานที่เกี่ยวกับไอ้ปาร์ตี้Freak Offเนี่ยแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆในระหว่างช่วงพิจารณาคดีเนี่ยก็คือคณะลูกขุนเนี่ยก็ได้ดูคลิปFreak Off คลิปที่ประมาณ20นาทีที่ Diddy เนี่ยเป็นคนถ่ายเองนะแล้วก็มีภาพแฟนสาวเขาเนี่ยมีอะไรกับพวก Male Stripper ที่เขาจ้างมานี่แหละแล้วก็แหมมีการจัดฉากอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวอัยการก็บอกว่าไอ้งานเนี้ยมันคือหลักฐานคือมันเป็นหลักฐานชั้นดีเกี่ยวกับคดีนี้กันเพราะว่ามันโชว์ให้เห็นว่าDiddyน่ะมันบังคับทั้งแบบพนักงานทั้งแฟนเขาแล้วก็คนที่รู้จักอะส่วนทนายทางฝั่งDiddyเขาก็แก้บอกว่าคลิปนี้มันก็แค่เป็นหลักฐานบอกว่ามันแค่เป็นงานปาร์ตีที่มันมีเซ็กกันอะเอาง่ายๆอะมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดอะทนายDiddyก็บอกว่าทุกคนก็เต็มใจที่จะมาใช่มันไม่มีหลักฐานว่ามันมีการบังคับตรงไหนอะไม่ได้มีว่าโดนบังคับยังไงก็อันนี้ก็ว่ากันไปส่วนลูกขุนพอดูคลิปบางคนเขาก็แบบ
ก็หันหน้าหนีแบบไม่ค่อยอยากดูบางคนก็แบบก็ดูแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปพี่ว่าไอ้หลักฐานน่ะเราไม่ได้ดูแต่ว่าถ้าฟังทางฝั่งทนายของ Diddy อะมันก็เมกเซนส์ไงว่ามันไม่ได้มีหลักฐานว่าเฮ้ยมีใครบังคับใครอะอันนี้แหละพี่ว่าเป็นข้อสำคัญที่อาจจะทำให้ Diddy แม่งหลุดได้ใช่ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดหรือมีสิทธิ์ที่จะโดนอยู่ณเวลานี้นะแล้วก็อีกเหตุการณ์สำคัญคือมีการไล่ลูกขุนออก1คนเขาบอกว่ามันมีประเด็นก็คือว่าไอ้ลูกขุนคนหนึ่งอะบอกที่อยู่อะไม่ตรงตอนแรกบอกนิวยอร์กตอนหลังมาบอกนิวเจอร์ซีย์อะไรเงี้ยผู้พิพากษาก็บอกมันอาจจะแบบมีผลต่อรูปคดีได้ต่อรูปคดีบางคนเนี่ยอยากจะมาเป็นส่วนร่วมของคดีประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยแต่โกหกจริงๆกูอยู่นิวเจอร์ซีย์แต่โกหกว่าอยู่นิวยอร์กอะไรเงี้ยคนละรัฐกันใช่อะไรประมาณเขานี้กล้ามานะทนายฝั่ง Diddy อะเขาค้านอย่างหนักเกี่ยวกับการไล่ลูกขุนออกเพราะว่าลูกขุนคนเนี้ยเป็นคนผิวดำเราบอกการเปลี่ยนลูกขุนผิวดำเป็นลูกขุนสำรองผิวขาวเนี่ยมันไม่ดีต่อตัว Diddy ก็อย่างที่บอกอะคือผิวสีเนี่ยไอ้ผิวเนี่ยมันมีความหมายมากอะ อีกไฮไลต์หนึ่งก็คือผู้พิพากษาเนี่ยไปเตือน Diddy ว่าในระหว่างที่ลูกขุนกำลังฟังคำให้การของพยาน Diddy ก็มีพฤติกรรมแบบพยักหน้าแล้วก็มองหน้าลูกขุนมองหน้าลูกขุนจะสื่อสารกับลูกขุนเขาไม่ให้มองเขาไม่ให้สื่อสารกับลูกขุนใช่ซึ่งผู้พิพากษาก็เตือน Diddy ว่าอย่าทำแบบนี้มันไม่ได้มันไม่เหมาะสมในห้องพิจารณาคดี เพราะว่าเป็นไปได้ว่า Diddy เนี่ยพยายามส่งเมสเสจอะไรหาลูกขุนอยู่ซึ่งมันไม่ได้นั่นคือผู้พิพากษาก็เตือนกลางห้องพิจารณาคดีเลยนั่นคือสิ่งที่อาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นหรือชักจูงลูกขุนให้ไปฝั่ง Diddy ได้คือมันมีประเด็นก็คือว่ามันอาจจะแสดงให้เห็นว่า Diddy เนี่ยชอบบังคับใช้อำนาจใช้ท่าทางบังคับคนโดยอาจจะใช้เนี่ยทางจิตวิทยาทางด้านท่าทางอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปแล้วก็มีกลยุทธ์ของทางฝั่งทนายของ Diddy เนี่ยทนาย Diddy เนี่ยไม่ให้ Diddy ขึ้นให้การในศาลเหมือนเราก็อาจจะเห็นหลายๆคดีนะบางทีเราเห็นในหนังที่ว่าแบบตัวจำเลยเนี่ยขึ้นไปให้การแต่คดีเนี้ยเขาไม่ให้ Diddy ขึ้นให้การเพราะว่าเขาบอกว่าอาจจะไปโดนฝั่งอัยการเนี่ยซักค้านแล้วก็อาจจะทำให้เสียรูปคดีได้เขาอาจจะเสียเปรียบได้คำให้การของ Diddy เนี่ยอาจจะเอาไปใช้เป็นหลักฐานได้อีกอาจจะหลุดอะไรออกมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ให้ Diddy ขึ้นเลยเพย์เซฟที่สุดใช่แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเขาไม่เรียกพยานฝ่ายจำเลยเลยไม่มีพยานของฝั่ง Diddy เลยขึ้นไปสักคนเดียว34คนเป็นพยานของฝั่งอัยการทั้งนั้นเลยนะทนายจำเลย Mark Agnifilo เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยไม่ใช่อาชญากรรมไม่ได้คดีอาชญากรรม เขาก็ยอมรับว่ามีการใช้ความรุนแรงในครอบครัวจริง คือเขายอมรับว่า Diddy เนี่ยทำร้ายร่างกายจริงแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับข้อหาอะไรเลยไอ้ปาร์ตี Freak Off เนี่ยมันปาร์ตีแบบสไตล์แบบพวกชอบสวิงอะคนกลุ่มสวิงเกอร์คือเขาเรียกว่าเพศสันนิยมเดียวกันมาจอยกันใช่แล้วก็มันก็แค่เป็นง่ายๆคือมันก็แค่เป็นคนที่รสนิยมทางเพศเดียวกันเขาก็เลยไม่ได้เรียกพยานมาสักคนเลยพยานที่ฝั่งอัยการเรียกมาเนี่ยก็บางคนที่บอกว่าเขาก็เห็นว่าแคสซี่เขาก็ดูยินยอมนี่ก็เห็นว่าเจนซึ่งเป็นนามสมมุติก็ดูยินยอมนี่คราวนี้ก็กูก็ไม่ต้องเรียกแล้วมึงบอกให้กูเรียบร้อยนี่กูก็ไม่ต้องเรียกไอ้พยานกูมาแล้วล่าสุดก่อนล่าสุดก่อนที่จะล่าสุดแล้วกันก็แถลงปิดคดีไปเมื่อวันที่26แล้วก็27ก็คืออัยการคริสตี้สลาวิกหาทางผิดขออภัยก็แถลงปิดคดีนี้เกือบ5ชั่วโมงนะย้ำว่าปิดคดีนะไม่ใช่ตัดสินคดีนะปิดการพิจารณาคดีเนี่ย5ชั่วโมงก็คือย้ำว่า Diddy เนี่ยใช้อำนาจความรุนแรงแล้วก็ใช้ความกลัวในการข่มขู่ควบคุมผู้หญิงโดยเฉพาะยิ่ง Cassie และ Jane ก็คือแฟนสาวเขาเนี่ยไปเข้าร่วมงาน Freak Off และก็บอกว่า Diddy เนี่ยก่อเหตุแบบเนี้ยก่ออาชญากรรมแบบเนี้ยครั้งแล้วครั้งเล่ามาตลอด20ปีโอ้โฮเพราะ Diddy เนี่ยเชื่อว่าชื่อเสียงของเขาความมั่งคั่งของเขาอำนาจของเขาทำให้ตัว Diddy เนี่ยอยู่เหนือกฎหมายแล้วก็ยืนยันว่า Diddy เนี่ยเป็นผู้นำองค์กรอาชญากรรมและก็ใช้กองทัพองค์กรอาชญากรรมของ Diddy เนี่ยเพื่อทำร้ายผู้หญิงเพื่อทำร้ายประชาชนแล้วก็เพื่อปกป้องอาชญากรรมที่องค์กรนี้ทำส่วนวันที่27ทนายของฝั่ง Diddy คือ Mark Agnifilo ก็แถลงปิดคดีอันนี้ก็4ชั่วโมงโต้แย้งว่าความสัมพันธ์ของ Diddy เนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์แบบคนชอบสวิงอะนะครับที่ทุกฝ่ายก็ยินยอมแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานบีบบังคับอะไรก็ทุกคนก็มาด้วยความสมัครใจบอกว่าเป็นการกล่าวหาเกินจริงและยังบอกว่าอัยการเนี่ยบิดเบือนการใช้ยาพาราแล้วก็ไลฟ์สไตล์สวิงเกอร์ของ Diddy เนี่ยให้กลายเป็นคดีค้ามนุษย์ซะอย่างนั้นสรุปก็คือทางฝั่งอัยการก็พยายามชี้แนะชี้นำให้เห็นว่าDiddyเนี่ยเป็นคนแบบนี้นะส่วนทางฝั่งของ Diddy ก็แก้ต่างไงว่าไม่ก็ทุกคนก็มาพร้อมใจกันมาก็เป็นปาร์ตีมั่วเซ็ก
แล้วก็ใช้ยาพารากันธรรมดาทั่วไปที่เราเห็น อืม ทุกคนก็มีความสุขดีกลับไปอะไรอย่างงี้ นั่นคือสิ่งที่ทั้ง2ฝ่ายแถลงให้กับลูกขุนฟัง มาถึงวันที่ 30 มิถุนา อืม ที่ผ่านไปนี่เอง หลังปิดไต่สวนแล้วก็ปิดคดีเสร็จสิ้นศาลก็ให้คณะลูกขุนเริ่มดำเนินการไตร่ตรองคำตัดสิน เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 30 แล้วจนต่อเนื่องมาวันเนี้ยวันที่ 1 อืม นะครับแต่ยังไม่มีคำตัดสิน เพราะว่ามีรายงานว่าวันที่ 30คือวันแรกเนี่ยคณะลูกขุนเนี่ยส่งโน้ตไปถึงผู้พิพากษา2ฉบับ แล้วก็ระบุถึงความกังวลเกี่ยวกับลูกขุนคนหนึ่งที่อาจจะปฏิบัติตามคำแนะนำของศาลไม่ได้ไอ้คำแนะนำของศาลเนี่ยมันคือแบบต้องพิจารณาคดีด้วยความเป็นกลาง นะครับ หลักเลยนะแล้วก็อย่าไปพูดคุยกับคนอื่นเกี่ยวกับคดีหรือค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม คือลูกขุนมีหน้าที่พิจารณาจากข้อมูลหลักฐานแล้วก็พยานในศาลเท่านั้นไปหาคนอื่นไม่ได้ไปอ่านจากข่าว ไปดูช่อง TMC ก็ไม่ได้ก็ประมาณนั้นก็สรุปว่าวันที่ 1 เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการพิจารณาคดีก็ต้องตามกันต่อไปกับคดีนี้ว่าจะโดนไม่โดน แต่พี่ว่าเอาจริงๆนะดูแล้วอะมีสิทธิ์ที่จะรอดสูง พี่ส่วนตัวนะไม่ได้เข้าข้างใครแต่ว่าเท่าที่อ่านแล้วพี่ทำข้อมูลมาเนี่ยดูทรงแล้วแบบเฮ้ยมันน่าจะรอดได้ว่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอะมันไม่ได้มีหลักฐานว่าเฮ้ยมันบังคับยังไงอะ ใช่ คือในมุมของโอ๊ตนะโอ๊ตรู้สึกว่าทีมทนายของดีๆแม่งเก่ง ใช่ ในการที่จะดิ้นไปตรงนู้นดิ้นไปตรงเนี้ยแล้วมันทำให้เห็นว่าในปาร์ตี้ฟิกออปะที่เป็นต้นเหตุมันเป็นสิ่งที่ทุกคนพร้อมใจที่จะมา คือเราไม่ได้คอนวินส์หรือว่าเราไม่ได้บอกว่าดิดดี้ถูกหรือผิดนะเราไม่เกี่ยวนะ แต่ว่ามันอาจจะมีข้อมูลที่ลึกกว่านี้ เพราะว่าเอาจริงๆคือไอ้คดีเนี้ยมันไม่ได้ถ่ายทอดสด เราไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด มันก็อาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่สื่อไปได้ข้อมูลบางส่วนมาอีกทีเราก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลทั้งหมด อันนี้ความคิดเห็นของเราที่เราได้ทำข้อมูลมานะ มันดูทรงแล้วดูเฮ้ยแม่งก็มีมุมรอดเหมือนกัน ใช่ ตอนแรกอะคลิปแรกไปดูเลยคือโอ้มองดิดดี้มันก็โดนอย่างนั้นก็โดนอย่างนั้นก็หนัก แต่พอมาคลิปนี้นะมันดูแบบเฮ้ยแม่งมีมุมรอดว่ะก็คิดว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือทั้งหมดมหากาพย์ที่เกิดขึ้นในการพิจารณาคดีของ P Diddy นะก็เราก็ตามข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็นี่คือสิ่งที่เราหามาให้ทุกคนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยมาเป็นชาวเมมเบอร์ป๊อปคอร์นกับพวกเราได้นะครับก็ตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่คุณอภิสิทธิ์555นะครับ เป็นซิลเวอร์ด้วยโอ้โหกล่าวขอบคุณมากครับปราบปรามงานนะคุณอภิสิทธิ์แล้วก็คนเดิมที่อยู่คุณบูวายคุณมิสมินิมิพีมุกคุณเจชานนท์คุณก้างคุณอัสคาแล้วคุณบูดดี้เดฟนะครับก็กราบขอบคุณนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะคิดว่าดิดดี้จะรอดหรือจะร่วงนะก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วก็อยากฟังเรื่องราวคนไหนเรื่องไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็สำหรับดิดดี้เนี่ยถ้าตัดสินเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะมาเล่าให้ฟังนาทีหนึ่งนะครับ นะประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย